หลังปิดฉากการประชุมสันติภาพนานาชาติที่สวิตเซอร์แลนด์เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยแถลงการขั้นสุดท้ายได้รับการสนับสนุนไป80ประเทศจากผู้เข้าร่วมทั้งหมด91ประเทศส่วนประเทศที่ไม่ให้การสนับสนุนคืออาร์เมเนียบราซิลนครรัฐวาติกันอินเดียอินโดนีเซียโคลอมเบียเม็กซิโกซาอุดิอาระเบียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แอฟริกาใต้และไทยและยังมีอีก4องค์กรคือสหประชาชาติและองค์กรเพื่อความมั่นคงและความร่วมมือในยุโรปก็ไม่ได้ให้การสนับสนุนเช่นกันด้านนายวาซิลิเนเบนเซียเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหประชาชาติก็ได้ให้สัมภาษณ์กับ RIA Novosti สื่อของรัสเซียว่ายูเครนได้แสดงให้เห็นหลายต่อหลายครั้งแล้วว่าไม่น่าไว้วางใจที่จะพูดถึงการเจรจาสันติภาพด้วยแม้ว่ารัสเซียจะพยายามแก้ไขข้อขัดแย้งกับยูเครนผ่านเส้นทางการทูตหลายครั้งก็ตามโดยรัสเซียนั้นได้แสดงความพร้อมที่จะเจรจาอย่างต่อเนื่องเช่นเมื่อเดือนเมษายนปี 2022 ผู้เจรจาคนรัสเซียได้ลงนามในข้อตกลงอิสตันบูลที่ทางหัวหน้าคณะผู้แทนของยูเครนก็ลงนามด้วยโดยอ้างถึงข้อตกลงสันติภาพที่เกือบจะสรุปได้ระหว่างรัสเซียและยูเครนในช่วงแรกของความขัดแย้งโดยภายใต้เงื่อนไขของข้อตกลงครั้งนั้นมีตุรกีเป็นคนกลางแต่ต่อมายูเครนก็ทิ้งไปพร้อมกับถูกกล่าวหาว่าอยู่ภายใต้แรงกดดันของอังกฤษเดเบนเซียเล่ารายละเอียดในครั้งนั้นว่าทุกคนเห็นการสัมภาษณ์ของผู้นำรับใช้ประชาชนซึ่งเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนของยูเครนในอิสตันบูลโดยพวกเขาได้บอกตรงๆว่าทุกอย่างพร้อมแล้วแต่บริส จอนสันนายกรัฐมนตรีอังกฤษในขณะนั้นบอกว่าจำเป็นต้องสู้ต่อไปทั้งนี้เรื่องราวการเดินทางไปยูเครนของจอนสันนั้นเป็นที่รู้กันดีไปทั่วนอกจากนี้ยังมีเรื่องที่ปีที่แล้วที่เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนได้ลงนามในกฤษฎีกาอย่างเป็นทางการที่ห้ามมีการเจรจาใดๆกับผู้นำรัสเซียคนปัจจุบันพร้อมทั้งยังได้ตั้งคำถามเพิ่มเติมถึงความเป็นไปได้ในการบรรลุข้อตกลงโดยไม่ต้องมีการเจรจาความไม่สอดคล้องกันอย่างจงแจ้งเช่นนี้เป็นจุดเด่นของนโยบายต่างประเทศทั้งหมดของยูเครนดังนั้นข้อสรุปเชิงตรรกะประการเดียวของเราที่มีก็คือรัฐบาลเซเลนสกี้ไม่สามารถเจรจาได้ขณะเดียวกันนายเซอร์เกย์ นาริชกินหัวหน้าหน่วยข่าวกรองต่างประเทศของรัสเซียหรือ SVR ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่ายูเครนควรพิจารณาข้อเสนอล่าสุดของประธานาธิบดีปูตินอย่างจริงจังเพื่อยุติความขัดแย้งยูเครนจะพบกับสิ่งที่ดีกว่านี้ถ้ายอมรับข้อเสนอของปูตินในตอนนี้เพราะการที่ยูเครนปฏิเสธที่จะยอมรับข้อเสนอล่าสุดของปูตินในการยุติความขัดแย้งจะส่งผลให้รัสเซียวางเงื่อนไขที่เข้มงวดมากขึ้นสำหรับการเจรจาสันติภาพที่อาจจะเกิดขึ้นในครั้งต่อไปโดยทั้งข้อตกลงหยุดยิงและการลงนามข้อตกลงสันติภาพบางประเภทจะต้องเข้มงวดยิ่งขึ้นทั้งนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วปูตินได้ส่งสัญญาณว่ารัสเซียสามารถสั่งหยุดยิงและเริ่มการเจรจาทันทีหากยูเครนถอนทหารออกจากภูมิภาคดอนบาสเคอร์ซอนและซาโปริเซียที่ผนวกรวมกับรัสเซียหลังจากการลงประชามติในปี 2022 รวมถึงให้ยูเครนมีคำมั่นที่จะวางสถานะเป็นกลางไม่เข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโตซึ่งข้อกำหนดต่างๆนี้ควรได้รับการยอมรับในระดับสากลแล้วจากนั้นก็ตามด้วยการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียจากตะวันตกอย่างไรก็ดีข้อเสนอดังกล่าวถูกปฏิเสธโดยสิ้นเชิงโดยทั้งยูเครนที่เซเลนสกี้บอกเลยว่าเป็นคำขาดและกลุ่มประเทศนาโตขณะที่ทางด้านของนายดามิทรี คูเลบารัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนก็ได้ออกมาแสดงความเห็นของตัวเองกับผู้สื่อข่าวในช่วงการไปร่วมประชุมสันติภาพที่สวิตเซอร์แลนด์ว่าแนวคิดก็คือการประชุมสุดยอดครั้งถัดไปควรเป็นจุดสิ้นสุดของสงครามและแน่นอนว่าเราต้องการอีกฝ่ายที่โต๊ะเจรจาเช่นกันเห็นได้ชัดว่าทั้งสองฝ่ายจำเป็นต้องยุติสงครามงานของเราคือทำให้แน่ใจว่ายูเครนจะอยู่ในตำแหน่งที่แข็งแกร่งที่สุดเมื่อถึงตอนนั้นยูเครนเข้าใจเป็นอย่างดีว่าถึงเวลาที่จะต้องพูดคุยกับรัสเซียอย่างไรก็ดีด้านเดมิทรี เพสคอฟโฆษกแห่งทำเนียบเครมลินของรัสเซียก็ได้ออกมากล่าวถึงข้อความของคูเลบาว่าเงื่อนไขสันติภาพของรัสเซียกับยูเครนยังคงไม่เปลี่ยนแปลงจากที่กำหนดโดยปูตินแนวทางของฝ่ายรัสเซียมีความโปร่งใสสม่ำเสมอและเป็นที่รู้กันรวมถึงคูเลบาเองก็น่าจะรู้ด้วยเช่นกันเพสคอฟยังกล่าวถึงประเด็นการประชุมสันติภาพนานาชาติที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยว่าไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรต่อวิกฤตในยูเครนที่กำลังดำเนินอยู่ส่วนแถลงการร่วมของที่ประชุมนั้นก็ไม่ได้ผ่านการรับรองอย่างเป็นเอกฉันท์เนื่องจากมี12ประเทศที่ไม่ร่วมลงนามและว่าประเทศเหล่านั้นมีความเข้าใจว่าการประชุมที่เกิดขึ้นไม่มีความหมายเนื่องจากรัฐบาลมอสโกไม่ได้เข้าร่วมและยืนยันว่ารัฐบาลมอสโกเปิดกว้างสำหรับการเจรจาที่จริงจัง
มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ